บทที่ 3 Digital Transformation หลักการ Digital Transformation หมายถึงกระบวนการเชิงยุทธศาสตร์และปฏิบัติการที่จะเปลี่ยนแปลงการบริหารและการผลิตการตลาดการดูแลลูกค้าที่อาศัยข้อมูลอาศัยการวัดผลเพื่อปรับปรุงทุกกระบวนการขั้นตอนให้ดีกว่าเดิมตลอดจนการสร้างนวัตกรรมใหม่โดยอาศัยเทคโนโลยีดิจิตอลที่หักเหวิชาการเดิมให้สามารถ scale up ได้อย่างรวดเร็วในการหาลูกค้าใหม่และตลาดใหม่ Industry 4.0 ที่ได้เรียนมาแล้ว 2 บทก็เป็นตัวอย่างที่สำคัญคือการปรับอุตสาหกรรมจาก Industry 3.0 ซึ่งใช้ระบบการผลิตอัตโนมัติมาเป็นระบบไซเบอร์ฟิสิคอลซึ่งเป็น Digital Transformation ให้อุปกรณ์ทุกชิ้นในสายการผลิตสามารถถูกควบคุมผ่านระบบอินเทอร์เน็ตการปรับเปลี่ยนองค์กรคิดใหม่ทำใหม่ทำให้ดีขึ้นในยุคดิจิทัลนี้การปรับเปลี่ยนองค์กรคิดใหม่ทำใหม่ทำให้ดีขึ้นในยุคดิจิทัลนี้จะขึ้นอยู่กับยุทธศาสตร์มากกว่าเทคโนโลยีองค์กรจะต้องมีความเข้าใจตั้งแต่ผู้บริหารจนถึงระดับปฏิบัติการว่าการปรับเปลี่ยนเป็นองค์กรดิจิทัลที่ใช้ดิจิทัลเป็นเครื่องมือจะช่วยสร้างบริษัทให้ก้าวหน้าเติบโตไปได้อย่างไรทั้งนี้การดำเนินการด้านนี้จะต้องมีรูปแบบที่วัดผลวัดความก้าวหน้าและปรับเปลี่ยนทิศทางให้แม่นยำยิ่งขึ้นในบทนี้จะแนะนำโมเดล Digital Transformation ของบริษัทที่ปรึกษาระดับสหภาพ Deloitte ทั้งนี้หัวใจของเรื่องนี้คือกระแสคลื่นจากตลาดที่ถาโถมทำให้เราต้องปรับตัวเองในด้านเข้าสู่ ECU System ใหม่ซึ่งมักต้องเข้าช่วยทางดิจิทัลทำให้เราต้องปรับตัวเองในด้านเข้าสู่ Ecosystem ใหม่ซึ่งมักต้องเข้าช่วยทางดิจิทัลลดกำแพงการเข้าด้วยดิจิทัลทำให้การแบ่งขอบเขตอุตสาหกรรมเริ่มไม่ชัดเข้าสู่แดนธุรกิจใหม่ๆอย่างรวดเร็วและไปไกลขึ้นความเป็นเจ้าของด้านโครงสร้างพื้นฐานและใช้วิธีเช่าใช้หลุดจากห่วงโซ่ในเชิงกายภาพทำให้ทำธุรกิจด้วยความรวดเร็วโปร่งใสและเข้าถึงช่องทางใหม่ๆ Digital Maturity Model โมเดล DMM นี้จะมีมิติธุรกิจ 5 มิติ 1. ลูกค้า 2. ยุทธศาสตร์ 3. เทคโนโลยี 4. ปฏิบัติการ 5. องค์กรและวัฒนธรรมและวิธีการพิจารณาดูการปรับปรุงองค์กรทั้ง 5 ด้านและเปรียบเทียบตัวเรากับองค์กรคู่แข่งประเภทเดียวกันทำให้เราเข้าใจว่าเรามีตำแหน่งอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังซึ่งทำให้ผู้บริหารสามารถกำหนดจะก้าวต่อไปอย่างไรในการปรับเปลี่ยนธุรกิจสามารถสร้างเป้าหมายทั้งระยะสั้นและระยะยาวสามารถเกิดการลงทุนในโครงสร้างปรับเปลี่ยนองค์กรที่เกิดผลกระทบเป็นบวกอย่างนัยสำคัญประเมินองค์กรตนเองโดยเป็นการพิจารณาแบบ as is เท่าที่เรามี 1. ลูกค้าจะต้องมองว่าลูกค้ามององค์กรของเราเป็นหุ้นส่วนดิจิตอลติดต่อกับเราโดยใช้ช่องทางที่ลูกค้าชอบที่ลูกค้าสามารถกำหนดการเข้าถึงเราช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ทำให้ลูกค้ารู้สึกชื่นชอบการบริการจากเราการร้องทุกข์และการติดต่ออย่างลื่นไหลผ่านช่องทางดิจิทัลต่างๆโดยที่ข้อมูลการติดต่อไม่สะดุดอีกทั้งยังรับบริการจากเราแบบออฟไลน์อย่างมีความรอบรู้ถึงว่าที่ติดต่อผ่านช่องทางออนไลน์มีเรื่องอะไรค้างอยู่บ้างเพื่อความต่อเนื่องในการบริการ 2. ยุทธศาสตร์พิจารณาดูว่าการปรับเปลี่ยนธุรกิจหรือการดำเนินการช่องทางดิจิทัลจะนำไปสู่การเพิ่มความสามารถแข่งขันได้อย่างไรทั้งนี้ส่วนการปรับปรุงนี้ก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์รวมขององค์กร 3. เทคโนโลยีความสำเร็จของยุทธศาสตร์ดิจิทัลคือ
การช่วยให้สร้างประมวลผลจัดเก็บแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อให้บริการแก่ลูกค้าโดยมีค่าใช้จ่ายด้วย 4. ปฏิบัติการดำเนินการและปรับปรุงกระบวนการและกิจกรรมโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อขับเคลื่อนการบริการเชิงยุทธศาสตร์ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล 5. องค์กรและวัฒนธรรมด้วยนิยามและพัฒนาวัฒนธรรมองค์กรให้มีธรรมาภิบาลและการใช้ผู้มีความสามารถเพื่อสนับสนุนการก้าวหน้าตามเส้นกราฟของความมีวุฒิภาวะทางดิจิทัลและการที่สามารถทำตามวัตถุประสงค์ของความเติบโตโครงสร้างการเซอร์เวย์ขีดความสามารถมิติแกน5มิติที่เก็บมาแล้วจะถูกแบ่งออกเป็น28มิติย่อยและสามารถถูกซอยย่อยเป็นเงื่อนไข179ข้อซึ่งใช้ประเมินวุฒิภาวะดิจิทัลในเรื่องนี้ขอกล่าวถึงการแบ่งมิติแกน5แกนเป็นมิติย่อย28มิติดังนี้การปรับเปลี่ยนเป็นองค์กรดิจิทัลไม่ใช่แค่พัฒนาโครงการด้วยเทคโนโลยีแต่เป็นเรื่องการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมการทำงานคนทำงานโครงสร้างองค์กรและกิจกรรมต่างๆให้สอดรับกับสภาพแวดล้อมใหม่ การใช้โมเดลวุฒิภาวะดิจิทัลทำให้เราเห็นช่องว่างต่างๆที่ต้องแก้ไขหรือหาทางลดปัญหาหรือเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าต้องหาอะไรบ้างเส้นทางเดินในการปรับเปลี่ยนเริ่มค้นคิดบริษัทมีแรงดลใจอะไรการปรับเปลี่ยนช่วยให้เราได้เปรียบหรือไม่การพิจารณาวุฒิภาวะดิจิทัลเองเป็นเครื่องมือกำหนดทิศทางสร้างโอกาสใหม่ในอนาคต 1. นิยามยุทธศาสตร์กำหนดทิศทางดิจิทัลที่ขีดโยงกับทิศทางของบริษัทด้านต่างๆแบรนด์ทำให้แบรนด์ของเราติดตลาดอย่างไรการเติบโตเราจะเติบโตเร็วหรือช้าหรือแค่อยู่รอดลูกค้าติดต่อกับเราแล้วมีความสุขหรือไม่ยุทธศาสตร์สินค้าแบบกว้างแบบแคบแบบแพงแบบถูกแบบกลางๆ 2. จุดประกายนวัตกรรมกำหนดวิธีการระดับความคิดหรือการเปิดกว้างให้แสดงความคิดสร้างสรรค์ที่นำไปสู่ทิศทางใหม่สินค้าใหม่บริการใหม่หรือปรับปรุงสิ่งที่มีอยู่แล้ว 3. เจาะลึกตลาดดำเนินการวิเคราะห์คู่แข่งเชิงลึกในด้านการตลาดการค้าแรงงานลูกค้าเพื่อที่ให้แน่ใจว่าทิศทางที่เราไปนั้นเรามั่นใจแล้วกำหนดแผนดำเนินงานเริ่มกำหนดแผนปรับเปลี่ยนองค์กรโดยมีการทำต้นแบบหรือระบบนำร่องเพื่อทดสอบใช้ต้นแบบเป็นเครื่องมือปรับปรุงแนวยุทธศาสตร์และกำหนดแผนในการทำจริงที่ขยายได้เริ่มดำเนินงานออกแบบพัฒนาเพื่อการเปลี่ยนแปลง 1. สร้างประสบการณ์ออกแบบสถาปัตยกรรมที่ผนวกแผนต่างๆที่ต้องใช้เพื่อให้ได้โซลูชัน 2. คิดค้นแผนใหม่นิยามใหม่ว่าธุรกิจที่เป็นแก่นคืออะไรแก่นนั้นต้องมีขีดความสามารถอะไรและมีกระบวนการอะไรที่ต้องทำให้ดีขึ้นด้วยดิจิทัล 3. เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในระดับ DNA รวมทั้งทำให้เกิดวิวัฒนาการรูปแบบขององค์กรที่รองรับการเปลี่ยนแปลงปฏิบัติการตามแผนเริ่มลงมือทำตามแผนเกิดผลตามคาดหมายแบบค่อยๆเติบโตองค์กรเริ่มเรียนรู้และปรับปรุงเพื่อให้ก้าวต่อไปด้วยความเร็วสูงขึ้นดำเนินงาน 1. สร้างแพลตฟอร์มทำให้เกิดขีดความสามารถดิจิทัลโดยใช้แพลตฟอร์มแบบ Omnichannel และ Commerce มีความปลอดภัยและใช้คอมพิวเตอร์ก้อนเมฆ 2. ทำให้โลกไซเบอร์ปลอดภัยต้องมีการป้องกันข้อมูล ID และบริหารจัดการสินทรัพย์ดิจิทัลและการพิสูจน์หลักฐานดิจิทัล 3. ทำงานต่อเนื่องและปรับปรุงให้ดีขึ้นสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงองค์กรและใช้แพลตฟอร์มในการสร้างคุณค่าและ 3. ทำงานต่อเนื่องและปรับปรุงให้ดีขึ้น
สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงองค์กรและใช้แพลตฟอร์มในการสร้างคุณค่าและสนับสนุนความปราดเปรียวทางธุรกิจที่เกิดจากการใช้ดิจิตอลเทคโนโลยีแรงดลใจของบริษัทแรงดลใจหรือพูดง่ายๆความต้องการที่จะขยายตัวอาจเนื่องจากความกลัวความทะเยอทะยานความที่ทำตามแฟชั่นหรือเป็นคำสั่งจากเบื้องบนหนีไม่พ้นต้องดูว่ายุทธศาสตร์ทางธุรกิจของเราคืออะไรทิศทางถูกไหมโมเดลทางธุรกิจรายได้จากใครรายจ่ายคืออะไรอยู่ในแบบยุทธศาสตร์ที่กำหนดหรือไม่โมเดลการดำเนินงานจากฝ่ายบริหารฝ่ายการตลาดฝ่ายเทคนิคฝ่ายสนับสนุนทุกฝ่ายเก่งพอที่จะดำเนินการตามยุทธศาสตร์หรือไม่การดำเนินการจะต้องแบบท็อปดาวน์แต่นำข้อมูลวุฒิภาวะดิจิตอลมาร่วมพิจารณาทั้งนี้จะต้องพิจารณาว่าการปรับเปลี่ยนโดยใช้ดิจิตอลกระทบส่วนใดบ้างปรับเปลี่ยนไปแล้วเสียเงินไปแล้วสามารถสร้างรายได้เพียงใดเป็นรายได้จากตลาดใหม่หรือเพิ่มรายได้จากตลาดเก่าหรือเป็นเพียงลดค่าใช้จ่ายถ้ามีหลายเรื่องต้องทำอย่างน้อยก็มี5มิติหลักๆให้คิดให้กำหนดระดับความเร่งด่วนหรือความจำเป็นเพื่อให้ทุกอย่างเดินหน้าได้